ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมในสุภาพวาระมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนพรรษา7รอบ12สิงหาคม2559ข้าพระพุทธเจ้านางดารารัตน์แก้วสลับสีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยขอพระราชทานวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระมหาบูรพกษัตริยาธิราชจงอภิบาลบำรุงรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทรงพระเกษมสำราญปราศจากโลคาพยาธิอุปัตถวันตรายทั้งปวงขอจงทรงสถิตเสถียรจำเริญจำรัสด้วยพระเกียรติคุณเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทยตราบชั่วนิรันดร์กาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ